รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บทอล์กโชว์ชีวิตรักรสแซ่บที่จะทำให้คุณรู้จักความรักและใส่ใจที่รักของคุณมากขึ้นแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นครอบครัวของแม่ทุกสถาบันที่ขยันทำมาหากินครับแล้วก็จับมือกับสามีอันเป็นที่รักบอกเลยว่าคู่เราต้องพากันรวยฝั่งภรรยานะฮะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ปัจจุบันนี้ฟาดบทแม่ทั้งในจอและนอกจอแถมยังเป็นมนุษย์เมียที่ปั๊มเงินเก่งไม่ง้อรอสามีเลี้ยงฮะเป็นมนุษย์เมียและมนุษย์แม่ยุคใหม่นะคะไม่ต้องง้อรอเงินสามีเปย์ค่ะจะต้องขยันทำงานแล้วก็ทำงานเก็บเงินด้วยนะคะเงินเราก็คือเงินเราเงินสามีก็คือเงินเราเหมือนกันค่ะฝ่ายสามีนะคะเขาคือเจ้าของธุรกิจส่งออกด้านอาหารถึงไม่ได้เป็นพระเอกนะคะแต่ก็บอกเลยว่าป๋าสายเปย์ที่ถือกติเป็นเมียพี่ชีวิตนี้ไม่ลำบากแค่เมียคนนี้อยากได้อะไรป๋าคนนี้ก็พร้อมจัดให้ทุกอย่างครับขอต้อนรับครับคุณก้อยนฤมลและคุณอ๊อฟปนพพงศ์สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟโทเบอร์ไม่ใช่อ๊อฟแบบอ้วกนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ก้อยเนี่ยไม่เคยควงสามีออกรายการเลยไม่เคยใช่ไหมพี่เคยค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเกือบ20 ปีที่ไม่ได้ควงสามีออกรายการใช่ค่ะก็ยุ่งอยู่ควงมาได้ครับพี่ก็หลอกเขามานะคะหลอกเขามาปกติกล้าออกทีวีไหมคะเมื่อก่อนธรรมดานะคนทำมาหากินใช่ไหมฮะก็ไม่ได้อยู่ในวงการก็เลยไม่ค่อยได้เปิดตัวไม่เอาเดี๋ยวคนแย่งของแปลกหายากแต่พี่ก้อยบอกมาว่าพี่ออกกับกลัวเมียมากจริงไหมคะก็เกรงใจดีกว่าเกรงใจหันมาบอกพี่ก้อยไม่กลัวเมียครับประคองให้ครอบครัวไม่มีปัญหาไม่เกรงใจเลยนะเกรงใจแล้วก็คอยประคองวันนี้แม่ทุกสารบัญเปิดตัวสามีในรอบ20 ปีกับรายการเราทั้งทีนะฮะต้องขอล้วงเคล็ดลับกันหน่อยฮะขยันทำมาหากินจับมือกันพารวยด้วยวิธีไหนนะครับผมและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา20 ปีรักไม่มีเปลี่ยนแปลงต้องทำอย่างไรค่ะและเคลียร์ประเด็นเลี้ยงลูกแบบไม่กดดันแต่ได้ดีคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องใช้ไม้ไหนพร้อมเปิดเวทีระบายความในใจนิสัยต่างกันสุดขั้วกว่าจะลงตัวได้ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเขาบอกว่าคำว่าสามีภรรยาต้องเสียสละให้คนรักสบายใจเรื่องอะไรบ้างวันนี้มีคำตอบฮะพี่ก้อยฮะภรรยาที่ตั้งเป้าจับมือสามีพายกันรวยต้องซัพพอร์ตกันให้สุดด้านไหนฮะก็จริงๆอ่ะจัดการให้หมดพี่อ๊อกเนี่ยยกที่ดินให้เลยเหรอคะยกให้บริหารยังไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนชื่อค่ะพี่หนูเล็กคะชื่อพูดให้หน่อยสิคะเชื่อหรือไม่สามีขอสั่งยุติช็อปของสิ้นเปลืองเพราะพี่ผลิตเงินให้ใช้ไม่ทันแล้วบางทีซื้อของซ้ำๆลักษณะเหมือนเคยหรือไม่เคยไม่มั่นใจในอีกฝ่ายว่าคนนี้จะใช่คู่ชีวิตที่อยากฝากชีวิตไว้อย่างที่ทราบกันครับพี่ทั้งสองคนมีลูก2แล้วค่ะสามี1เมีย3เดียวไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ลูกฉายแววเหมือนใครกันบ้างคะพี่จริงๆบ้านเราชัดเจนเนาะคนโตออมนรวันไงคะได้นะออมนรวันคนนี้ก็จะแบบเป็นฉายแววไปเลยนักแสดงอีกคนนึงก็จะเหมือนพ่อเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบทำธุรกิจไหมทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแต่เรียนสอบตกตลอดเลยนะลูกของพี่ทั้ง2 คนเนี่ยอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อเขาเรียกแบบเนี้ยต้องเข้มงวดขนาดไหนจริงๆอ่ะเลี้ยงลูกอ่ะต้องเป็นเพื่อนกันอย่าไปบีบคั้นอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปโหดมากอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงลูกแบบค่อยเป็นค่อยไปของพี่เลี้ยงต่างแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะกับอีกเมียนึงอะนะเมียนี้ก่อนเคลียร์ให้ได้ก่อนคนนี้ระวังเลี้ยงต่างกันไปทั้ง2 คนคือส่วนใหญ่ลูกสาวเนี่ยเราก็จะให้ทางนี้เขาเป็นคนดูแลไปมีอะไรก็มาปรึกษาแล้วก็ให้ที่ปรึกษาอะไรส่วนลูกชายก็จะมาอยู่กับทางนี้หน่อยเพราะบางทีพี่สาวกับแม่บางทีไปร้านเสริมสวยไปอะไรกันอย่างเงี้ยเอาลูกไปด้วยเราก็ชักอยู่กัน2 คนนะใช่เดี๋ยวก็จะเหงาก็เลยเอามาอยู่กับเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาละมาเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่าครับเราจะเปิดไม้เด็ดชีวิตคู่ขยันทำมาหากินพากันรวยด้วยวิธีไหนและบ้านนี้ครับใครคือมหาอำนาจทางด้านการเงินคุมทุกบัญชีเวลาคำตอบช่วงนี้เลยถามแรกตอบเร็ว
มนุษย์เมียที่ไม่รอสามีเปย์ต้องขยันวิ่งงานปั๊มเงินเก่งเบอร์ไหนฮะ ตลอดเวลา คือจะต้องปั๊มเงินตลอดเวลา อย่าหยุดค่ะ เหมือนพี่นุ้ยอะค่ะ หิวก็กินข้าวไม่ได้ ต้องทำงานให้เสร็จก่อนถูกไหมคะห่วงงาน ตอนนี้ละครกี่เรื่องครับพี่ก้อย ตอนนี้เหรอคะก็ไม่เยอะมากค่ะ ก็แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะเฉลี่ยให้ลูกด้วย เพราะว่าต้องไปส่งลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็3 เรื่อง 5 เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 3 เรื่อง 5 เรื่อง ก็ไม่น้อยนะ รายได้ก็ไม่น้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นแม่ที่ไม่ได้ full time มากไม่ได้เต็มเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแม่แบบ3 ตอนตายบ้าง อุ๊ย 5 ตอนตายบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเคโอเค มันก็จะแบบว่าไม่ต้อง full time ค่ะ พี่ก้อยฮะภรรยาที่ตั้งเป้าจับมือสามีพายกันรวย ต้องซัพพอร์ตกันให้สุดด้านไหนฮะ อย่างก้อยก็ซัพพอร์ตเรื่องลูกๆ เรื่องงานบ้านทุกอย่างเรื่องเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบพยายามจัดสรรเหมือนผู้จัดการอ่ะเหมือนอยู่ในบ้านแล้วเป็นผู้จัดการบ้านอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาบอกว่า พี่อ๊อก พี่อ๊อกเนี่ยยกที่ดินให้เลยเหรอคะ ให้ไปบริหาร ยกให้บริหาร อ๋อ ยังไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนชื่อค่ะ อ๋อ พี่หนูเล็กคะช่วยพูดให้หน่อยสิคะพี่หนูเล็กคะช่วยพูดให้หน่อยสิคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ก็ตอนเนี้ยรอให้แบบว่าอะไรลงตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ปล่อยให้เช่า ที่ชลบุรีเหรอ ค่ะ ครับ พออยู่พอกินกันไปอะค่ะพี่ ค่ะ พี่อ๊อฟครับยอมรับไหมค่าใช้จ่ายทุกบาทในบ้าน พี่นี่แหละเป็นคนเป้ ก็เหมือนกับว่าไอ้ค่าใช้จ่ายพวกลูกอาหารการกินอะไรเงี้ยเราก็ดูแลไปนะครับใช่ น่าสงสารเนาะ สงสารอ่ะ แล้วภรรยาดูแลหน้าที่อะไรบ้างคะ ก็จริงๆอ่ะจัดการให้หมดแค่เงินไม่ออกแค่นั้นเอง ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่เป็นตัวเราหรือลูกเราหรือในบ้านเราแม้กระทั่งบ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะดูแลหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่เราจะต้องจัดสรรเช่นแบบอยากได้อะไรเขาก็จัดการอะไรเงี้ยบอกตัวเงินบางทีก็มึนๆบ้าง ใครดูแลยากสุดครับพี่อ๊อกใครดูแลยากสุด น่าจะเป็นคนนี้นะฮะเพราะรายจ่ายไม่คงที่ทำให้เป็นงานจัดการลำบาก อ้าวก็เทอมไหนใช่ไหมพี่หนูเลี้ยงบางทีค่าเทอมมันก็ไม่ลงตัวแต่ละเทอมก็ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวมีลดเดี๋ยวมีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ไหมเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ก้อยฮะอวดเม็ดเงินในบัญชีหน่อยฮะต้องมีกี่หลักคนอย่างแม่ถึงจะอุ่นใจได้ โอ้โหคนเราเนอะมันเป็นมนุษย์นะเนอะมันก็ไม่ค่อยเคยพอค่ะ มันก็ต้องมี 7-8 หลักอะไรอย่างเงี้ยมันถึงอุ่นใจเนอะพี่นุ้ยอย่างพี่นุ้ยมีถึง10แล้วเนาะใช่ไหมคะ10 หลักแล้วนะ ทำไมเรื่องมันมาถึงตรงนี้ได้ ทำงานมาทั้งหมด 35 ปีใช่ไหมคะพี่ จำไม่ได้แล้วอะค่ะก็จะแต่เป็นคนอย่างนี้ค่ะ เป็นคนแบบได้มากได้น้อยก็เป็นคนประหยัดเป็นคนเก็บ แล้วก็สามีเนี่ยก็เลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แต่งงานอะไรอย่าง จ เงี้ย ริงๆแล้ว ค่ะ เขาเลี้ยงดูเราดีขนาดเนี้ยทำไมถึงยังทำงานอยู่คะ เนาะก็ยังงงอยู่ หรือว่าเริ่มไม่ทำดี เอาแล้ว ก็ยังงงอยู่หรือว่าเริ่มไม่ทำดี เอาแล้วอันนี้คือดีแล้ว เอาอย่างนี้ทั้งที่บ้านก้อยอะค่ะกับที่บ้านสามีอะเขาก็จะเป็นคนจีนเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยมันก็ดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็อย่างที่รู้ว่านอนอยู่บ้านเฉยๆมันดีไหมมันก็ไม่ดีเนาะมันรู้สึกแบบแย่ค่ะ ก็ปลูกฝังที่บ้านโดนปลูกฝังมาแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นคนนี้จะตื่นเช้ามากโดยเฉพาะช่วงมีลูกนะตื่นตี 4 ตี 5ตื่นมาทำอะไรอะ ตื่นมาทำอะไรคะ ธรรมดาตอนเช้ารถมันติดไงเราก็ตื่นเช้าหน่อย ออกเร็วหน่อย ออกเร็วหน่อย หรือว่าตื่นมาตี 4แล้วคุยโทรศัพท์กับใครหรือเปล่า อุ๊ยไม่มีใครคุยกับผมตอนเช้าหรอก ชัดเลยอะมาข้อต่อไป พี่อ๊อฟครับครอบครัวต้องอยู่สบาย ผู้นำอย่างเราวางแผนการเงินยังไงให้อยู่รอด ใช้คุ้มค่าประหยัดเก็บเงินเน้นเก็บเงินไว้ก่อนนะ ประหยัดไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ทำธุรกิจใหญ่โตใช้เงินวันหนึ่งเท่าไหร่ ร้อยดิ นี่ ร้อย ใช้ประมาณวันละ200-300 บาท โอ้โห แต่เอาจริงๆ ไม่ใช่เขาคือเขาไปรับลูกแล้วลูกเรียนพิเศษ ค่ะ ตามคาเฟ่เพราะว่าโรงเรียนเขาไม่ให้ครูสอนในโรงเรียนเขาจะมาสอนตามคาเฟ่เพราะฉะนั้นค่า200-300นะของลูกของตัวเองกินฟรีอยู่ที่โรงงานแทบจะไม่ได้ใช้เลยแทบจะไม่ได้ คื ใช้ อลำพังตัวเองไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าโชคดีว่าอยู่ที่โรงงานแล้วก็มีแม่ครัวทำอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปส่งลูกบางทีก็ไม่ได้ทานข้าวก็ไปถึงออฟฟิศเช้าหน่อยแล้วก็มีให้ทานแล้วก็อยู่ก็เลยเลยได้ใช้น้อยหน่อย 200 พี่ก้อยฮะบ้านนี้เมียคือมหาอำนาจทางการเงิน ใช้วิธีไหนรีดไถเงินสามี เราก็ต้องเนียนสิคะพี่นุ้ยเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยของโลก อ่า ของโลกอย่างเช่น
นาฬิกาลูกจะเข้ามหาลัยต้องซื้อนาฬิกาให้ลูก แต่ ดูเวลา แต่ว่าคือซื้อแฝดมาให้แม่ด้วย 2 เรือน ไม่หรอกแต่ว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นบ่อยหรอกค่ะก็คือแบบว่าบางทีเราอยากได้อะไรก็เอาถึงคราวซื้อพอดีไปร้านพอดีก็ซื้อพอดีเขาก็รู้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร บอก อะไร ลูก เงี้ ค้าย ไหมคะบอกลูกค้าไหมเวลาซื้อ ก็ไม่ได้ ซื้ บอกหรอก บอกตอนหลัง เครดิตยังไงครับพี่ อะไรนะคะ ค่าบัตรเครดิตที่เรารูดไว้ ไม่เคยมีบัตรเครดิตเลยนะคะ มีแต่เสริมตลอดเลยอะ อ๋อบัตรเสริม ใช่ เสริม ค่ะ เพราะจะเป็นเขาจะเป็นคนเคลียร์สามีเป็นคนเคลียร์เงิน ค่ะเป็นคนเคลียร์ เวลา ถึงว่า เคลียร์ สิ้นเดือนมาหน้าบึ้งเชียสิ้นเดือนมาหน้าบึ้งเชีย พี่อ๋อครับจับมือกับภรรยารวยยังไม่พอส่งต่อเรื่องเงินให้ลูกยังไงถึงปัง ก็พยายามจะปลูกฝังให้เขาใช้เงินด้วยความคุ้มค่า เขาก็จะเป็นแนววิชาการแหละวิชาการแบบสอนให้ลูกเล่นหุ้น อย่างสมมติน้องออมเขาเรียนเศรษฐศาสตร์ ค่ะ เขาจะมีวิชาบังคับเป็นแบบซื้อหุ้นเล่นหุ้นเขาก็จะสอนแล้วซื้อยังไง ซื้อหุ้นยังไงเล่นหุ้นยังไง แล้วก็เก็บออมวิธีนี้สายวิชา พี่ การ ว่าเคยสอนลูกเล่นหวยบ้างไหมคะ ทางนี้ค่ะลูกจ๋าโต๊ะเต็งยังไงกับยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่ก้อยฮะระดับภรรยานักธุรกิจส่งออกสามีจัดของใหญ่อะไรให้ในวันสำคัญ คือจริงๆตรงวันไม่มีหรอกค่ะ คือนอกจากว่าเลยไปหน่อย อย่าให้รู้ตัว อะไรอย่างเงี้ยคือขออะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้หมด แต่ว่าอย่าให้รู้ตัว แต่เห็นบอกว่าถ้าจะได้อะไรก็ขอให้เป็นของที่แบบมีมูลค่าอย่างเช่นแบบทองเก็บไว้ แต่เขาจะเป็นคนอย่างนี้ค่ะ คือสมมติว่าไม่ต้องตรงวันนะ คือสมมติเฮ้ยทองลงไปซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะไปแล้วเฮ้ยเพชรตอนนี้คนเอามาปล่อยร้านเพชรเอามาปล่อยแบบว่ารู้จักกันถูกซื้อเก็บไว้ไหมเป็นเม็ดๆหน่อยอะไรอย่าง แต่ เงี้ย เราเป็นคนเสนอตลอด ค่ะเสนอค่ะสนอง เป็นฝ่ายสนองเอาอะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีเหตุผลเขาก็ให้ค่ะเขาก็ให้แต่จะมาแบบวาเลนไทน์ปีใหม่วันเกิด ไม่มี แบบ ตรง ไม่มี มันจะเป็นแบบนิดหนึ่งที่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นใช่ไหมครับบางคนเขาจะ เรา เซ ก็ อร์ ซื้อ ไพร ให้เลย ส์ นะ ใช่ เราก็ เซอร์ ซื้อ ไพร ให้เลย ส์ นะ ใช่ อย่าเคิร์ฟเนาะอย่าเคิร์ฟดิ พลาดไม่ได้เลย ตายเลย ความลับผม ใช่เต็มปาก เก็บมาหลายปี ใช่เต็มปากเลยนะ ออมมาเคลียร์พ่อหน่อยดิ พี่อ๋อครับจัดแจงเวลาให้ครอบครัวอย่างไร ถึงไม่กระทบกับเวลาหาเงิน ยังไงดีอะฮะ เวลาเป็นคนเป๊ะอยู่แล้ว เวลาทำงานก็คือ8โมงเลิก5โมงแต่จริงๆไปถึงที่โรงงานประมาณ7โมงเที่ยงก็ออกแล้วพอรับลูกไงคือจะเป็นคนเวลาแบบเป๊ะมากเพราะนั้นเขาจะสแตนบายให้ลูกให้แม่ ก็จะให้เวลากับทางครอบครัวไว้เป็นหลัก ถ้าจะมีประชุมหรืออะไรเราก็พยายามจะโยก ค่ะ ให้มันไม่ไปลงซ้ำ ถื กั อน ว่าเป็นเจ้าของไงก็โยกไป ก็ โย ยัง ก ใช่ เป็นผู้บริหารสามารถโยกได้ ใช่ เป็นคู่รักกันเนี่ยจำเป็นต้องเก่งเหมือนกันทุกเรื่องไหมคะ ไม่จำเป็นเพราะว่าทางสายวิชาการก็จะโยนมาทางนี้ทางสายแบบลุยบู๊อะไรก็ต้องมาทางนี้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบใช้แรงงานมาทางเรานั่นแหละนะ ให้มันเสริมๆกัน ผมว่ามันแล้วแต่เรื่องนะฮะ อ่า บางเรื่องเนี่ยเราก็ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายคุณก็ต้องออกไปทำให้ ค่ะ บางเรื่องเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงก็นำไปไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ ในความคิดผมเป็นแบบนั้น ออกรายการคู่กันในรอบ 20 ปีตื่นเต้นค่ะว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง คงจะมีอะไรเยอะมากแน่เลยเนอะคู่เราเนี่ย ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ วาเลนไทน์ปีใหม่วันเกิด ไม่มี ตรงไม่มี มันจะเป็นแบบนิดหนึ่งที่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นใช่ไหมครับบางคนเขาจะเซอร์ไพรส์ใช่ อย่าเคิร์ฟเนาะอย่าเคิร์ฟดิ พลาดไม่ได้เลย ต่อไปดีกว่าครับผม เราจะเปิดเวทีให้ทั้งคู่เนี่ยมาระบายความในใจกันครับผม อยู่กันมา 20 ปี แต่เห็นว่านิสัยนี่ต่างกันสุดขั้วกว่าจะลงตัวกันได้ เราจะเป็นสื่อกลางให้ทั้งคู่มาเปิดใจกันครับผมกับช่วงนี้เลย เชื่อ หรือ ไม่
พี่ก้อยครับเชื่อหรือไม่สามีขอสั่งยุติช็อปของสิ้นเปลือง เพราะพี่ผลิตเงินให้ใช้ไม่ทันแล้ว yes ค่ะ เชื่อ เชื่อค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะต้องเชื่อไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปจัดการทีหลังนะคะ อย่างที่บอก เดี๋ยวค่อยเคลียร์ เก่งขนาดไหนครับพี่ก้อย แต่ก่อนนะเป็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยคือเดี๋ยวนี้คือลูกอย่างเดียวอะไรเงี้ยถ้าซื้อก็คือซื้อให้ลูกอย่างเดียวไม่เคยช็อปอีกเลยอะไรเงี้ยแบรนด์เนม จริงๆต้องถามพี่ออกนะ เมื่อก่อนเขาชอบเก่งไหม ครับก็เมื่อก่อนลักษณะเหมือนลักษณะเหมือน ก็เหมือนกับว่าบางทีซื้อของซ้ำๆเราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเสื้อผ้ามันเหมือนซ้ำๆกันอย่างเงี้ยลายแบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยซื้อมันเยอะไปไหมอะไรอย่าง พี่ เงี้ อ๋อย ไม่เข้าใจ ก็เลย อะ บ่น ก็เลยจะบ่นเยอะหน่อยฮะแบบบางทีอย่างเงี้ยกางเกงแบบเดียวกัน2-3 สีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้บางที แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นพอหลังจากผมบ่นไปเยอะหน่อยก็รำคาญนะ พี่ก้อยฮะเชื่อหรือไม่หยุดหัวร้อนได้ไหมเหนื่อยที่ต้องคอยตามดึงสติตลอดเวลา ตอบแล้วค่ะ เชื่อ เชื่อค่ะ ก็ เป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอ ใช่ร้อนในบางเรื่องเนอะบางทีเรารีบเร่งอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ว่าต้องรีบดึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่มีปัญหาครอบครัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง พี่ก้อยอารมณ์ร้อนหนักขนาดไหนครับพี่ ร้อนใช้ได้เลย เรื่องอะไรที่เขาร้อน สมมติว่าอยากจะทานข้าวร้านเนี้ย อืม พอทานไม่ได้ไปทานก็โอ้ยปี๊ดปาดอา ไม่ รมณ์ ใช่ ขึ้น คือแบบนี้บางทีเราเวลาเราน้อยไงคะเราจะต้องรีบตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีบ้างที่ ไม่ แบบ ใช่ เหวี่ ค่ะ ยง หนูก็เป็นค่ะ ใช่ไหม แต่ว่าหนูรู้เหตุผลแล้วสามีบอกมา อะไรคะ เอาแต่ใจตัวเอง หัวเราะแบบยอมรับยังไงครับพี่ก้อยหัวเราะแบบยอมรับ yes ใช่ค่ะสามีบอกค่ะ เนอะหรือก็ได้เอาแต่ใจเนาะ พี่ก้อยครับเชื่อหรือไม่ป้าอยากให้แม่เลิกบ้างานหันมาทำการบ้านให้ป้าได้สู้ซ่าบ้าง ไม่เชื่อเพราะจริงๆแล้วสองคนเนี้ยเป็นอะไรที่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยคือชอบทำงาน ชอบแบบที่จะคิดงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยไอซูซ่านี่มันหมดไปตั้งแต่ลูกคนแรกแล้วมั้งนะ เขามองหน้าเหมือนว่า ถามผมบ้าง พี่ออก ไม่หรอกครับผมก็คล้ายๆเราค่อนข้างจะแยกกันได้ อยู่เป็นเพื่อนกัน เออ นะ เพราะว่าเรามีคนอื่นช่วยอยู่แล้วอะนะ ไม่ใช่ มีลูกอยู่กับลูกอย่างเงี้ยฮะ คือเขาเนี่ยจะติดลูกมากอะไรอย่างเงี้ยจะติดลูกมากคือต่างคนต่างแบบว่าเหมือนมีลูกคนละคนเลยอะนะแล้วพี่ออฟอยากให้พี่ก้อยเอาใจไหมครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ได้ขอบคุณนะไม่เป็นไรก็ได้ขอบคุณนะ ฟังเรื่องพี่ก้อยไปแล้ว ค่ะ ถามพี่ออกบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง นะฮะพี่ออฟครับเชื่อหรือไม่เมียจ๋าขอเถอะช่วยแต่งตัวดีๆ สมกับเป็นสามีแม่ทุกสถาบันหน่อย จริงครับ ทำไมพี่ก้อยแต่งตัวดีตรงไหน เพราะว่าอย่างนี้ผมอยู่ที่โรงงาน เราก็ไม่ได้ไปคือมันก็บางทีเดินลงไปข้างล่างมั่งอยู่กับ ตรวจ ฝ่ายผลิตมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ไม่ได้ว่าจะต้องออกไปพบปะผู้คนอะไรเยอะแยะส่วนใหญ่อยู่ในโรงงาน ค่ะ เราก็แต่งตัวสบายๆ ยังไงครับสบายยังไง แบบ เนี่ยคือเขาก็ใส่อย่างเงี้ยแหละค่ะ คือใส่อย่างงี้แต่แค่เป็นโปโลแขนสั้นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบคนมาส่งของเงี้ยแบบโอ้โหขับเบนซ์มาเลยนะ มาขายของเนี่ยขายผลไม้ขายทุเรียนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องคุณออกไปทางไหนครับ ขอโทษครับห้องคุณออกไปทางไหน มาถามพี่ออฟ จอด นึก ร ว่า ถ เป็น เสร็จ นึกว่าเป็นหัวหน้าค เอน งาน อนึกว่าเป็นคนงานเลยแหละเฮีย ผม เฮีย เข้ามันจะ โท ยุ่ ษ ง นะ ยุ่งฟูๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮียเฮียโทษ คุณอ๊อ นะ ฟก็เลยบอกว่าไปทางนู้นเลยครับแล้วก็เข้าห้องน้ำไปใส่สูท ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็ประมาณนั้นแหละครับ จริงแล้วเรื่องจริงเลยตลอดเวลาแบบเฮียโทษนะห้องคุณออกไปทางไหนคุณออกก็ชี้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ ถามดีเซปชันข้างหน้าว่าอยู่ตรงไหนอะไรอ สัก ย่างเงี้ พั ย กปุ๊บเหงื่อแตกเลยวิ่งเข้าไปขาย พี่ออฟฮะเชื่อหรือไม่เมียรู้สึกขัดใจทุกครั้งที่เห็นป้าใช้เงินสปอยลูกเกินเหตุ จริงฮะมีบ้างบางทีติง เขาสปอยขนาดไหนครับ เขาสปอยมากคือลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาติดเกมใช่ไหมคะเขาไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่ว่าก็ชอบเล่นเกมบางทีแบบว่าอะไรมาใหม่เงี้ยเมาส์อะไรออกมาใหม่เขาจะป๊ออะไรเงี้ยลูกชายนะแต่แบบป๊อแล้วบางทีให้ซื้อเกมอ่ะเรียกว่าอะไร แพงไหมคะ มันก็ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ไอเกมมันก็ใช้เติมเงินไหมพี่ อ๋อ ตุ้ยเกมเติมเงิน อ๋อ โอ้ยทั้งคืนเลยป้ามันออกใหม่อ่ะป้ามันสนุกอ่ะ
เพื่อนมีหมดแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยข้ามคืนเท่านั้นแหละ ตึ้งเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาเติมเงินอุปกรณ์เกมอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยที่บ้านน่ะไอ้คอมพิวเตอร์ใหญ่กว่าออมทำงานอีกอะคือแบบ โอ้ เป็นแบบมีหูฟังแบบมีฮัลโหลเพื่อนอะไรอ พี่ ย่าง ว่า เงี้ย พี่ว่ามันดียังไงครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกมันโตขึ้นมันก็ต้องเจออะไร ผ แบบ ม เนี้ ม ย องว่ามันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของสังคมเขาอะนะครับเพื่อนๆเขาก็มีเล่นกันอะไรกัน เราก็อยากให้เขาได้มีเล่นบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เป็นหลักนะฮะก็คืออยากจริงๆใจจริงก็เรื่องเรียนอยากให้เน้นหนักเป็นหลัก แต่ว่ามันก็เด็กเนาะ ห้ามไม่ได้ บงทีเราก็ อะเด็กอะ ครับแล้วตัวเองเมื่อก่อนเหมือนก็ ชีวิตเคยผ่านมาแล้วก็เคยเล่นเกมอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าใจเขา โอ้ไม่ค่ะไม่น่าสงสารเลย แต่อย่างน้อยเนี่ยจะได้ภาษานะ จะได้สังคมจะได้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบว่าฝึกแบบ บางทีเขาออนไลน์เขาก็มีไปเล่นกับคนต่างชาตินะใช่ แต่เราก็ต้องคอยดูเขาถึงซื้อคอม2 อันประกบไงมันถึงแพงอะ เอาจริงๆเล่นเกมเดี๋ยวนี้ก็คือทำเป็นอาชีพได้ ถูกค่ะ แล้วมีเดี๋ยวนี้มหาลัยก็ยังมีคณะที่แบบเปิดเพื่อเรียน เฉพาะอันนี้โดยเฉพาะ ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะคู่เนี้ยเขาเป็นคู่ที่ไม่หวาน แต่ว่าก็มีเรื่องทะเลาะบ้าง แล้วเวลาทะเลาะกันเนี่ยมีวิธีคืนดีกันยังไงบ้างคะพี่ ก็เข้าไปคุยกับเขาเยอะๆเขาก็หายแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีทางไปหรอก ไม่ต้องไปผัด ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยมีความรู้สึกไง บ้านเรา ปลายด้าน เป็นแบบ ไป เนี้ย ก็เลย คือ ไม่ค่อยงอน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ถ้าเกิดไม่ถูกใจเราก็เดินไปของเราเฉ เป็น ย บ้าน ๆเลยดีกว่า เรียบๆอะค่ะไม่มี ครับ อะไร พี่เก็บกดบ้างไหมเก็บกดอะไร อาจจะ อุ้ยเก็บกดแล้วด่ากันนะคนนี้ด่าเก่งมากเลยอ่ะด่า ไม่หรอกแค่บ่นแหมไม่ได้ถึงกระดาษ ไปด่านต่อไปเลยกำลังร้อนเลยกำลังต้องเข้าด่านนี้นะครับเพราะด่านนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะฮะจะผ่านบททดสอบเราไปได้อย่างไรกับช่วงนี้ฮะเอาคืนพี่ก้อยฮะเจอแชทสามีคุยกับแคดดี้สนามกอล์ฟแบบเกินงามเอาคืนสามีคนนี้ด้วยบทบาทไหนฮะ ก็จะแบบแย่งโทรศัพท์มาแล้วก็กดเลยแล้วก็ พิมพ์ แล้วก็ ว่าอะไรคะ พิมพ์เลยค่ะว่าเป็นใครหรอ เราเป็น อะไรยังไง เป็นแคดดี้ประจำตัวของพี่ออฟค่ะ แต่ถ้าเขาอายุสัก70แล้วเราก็ควรอนุโลมเนาะก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเนาะ อนุโลมเรื่องอะไรเหรอคะ ก็คุณอายุ70แล้วอะ อ๋อไม่ค่ะแม่ค่ะ70ค่ะหนูไม่ได้อายุ70ค่ะ แหมแค่เรื่องที่ไหน70 ลาย นะ มากอันนั้นคือต้องตามไปถึงสนามเลยถ้า แค อ ด ย่าง ดี้ นั้น 70 เดินยังไงอะ แล้วหมากกระเด็น พี่อ๊อกครับ พี่ก้อยปาร์ตี้กับเพื่อนยันเช้า โดยไม่บอกกล่าว ขอวิธีดึงสติเมียคืนให้สำนึกหน่อย เอาคุณพ่อคุณแม่ของทางภรรยาไปยืนต้อนรับหน้าบ้านตอนเช้าดักรอเลยบอกว่าไงสนุกไหม แล้วพี่ก้อยก็ เป็นเรื่องแน่ ไม่รู้สึกอะไรเขาบอกว่าสวัสดีทุกคนเข้าบ้านไปพี่ทำไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรฮะเราอัดคลิปแล้วเดี๋ยวโพสต์ประจานอัดคลิปแล้วเดี๋ยวโพสต์ประจานว่าประจานเลยใช่ไหมฮะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่แบบเนี้ยให้แฟนคลับเป็นคนนั่นเลยดีแรกไปไหม ถ้าไปดูเลิกกันนะ ตอนนี้เลยนะ พี่อ๊อกเล่นใหญ่มาก เล่นใหญ่เล่นใหญ่ พี่อ๊อกครับ โดนเมียเซอร์ไพรส์หนัก เอาบัตรเครดิตไปรูดช็อปหลักล้าน เจ้าคืนเมียด้วยประโยคอะไร ต้องไปลุยกองถ่ายครับ ลุยกองถ่าย ต้องไปลุยกองถ่ายพบ ผู้จัดนะ ผู้จัดเลย ขอเลย ขอเงิน บัญชีคุยกับทางบัญชีเลยบอกว่า ละครเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้ห้าม ห้าม เช็ค จ่าย จ่ายเขา จ่ายให้นี่เขาเล่นใหญ่ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ธรรมดานะ ตอนแรกเห็นนั่งเงียบๆที่ไหนได้น่ากลัวพี่ก้อยฮะจัดการทุกอย่างในบ้านแทนสามี แต่กลับโดนตำหนิว่ายังทำไม่ดีพอ เอาคืนวิธีไหนให้หายปรี๊ดฮะ นี่จัดการง่ายมากคนนี้นะ เอาลูกออกมาเลยค่ะเนี่ยรับรองแบบจ่อยแน่ เพราะติดลูกมาก ไม่ใช่ลูกติดพ่อนะ พ่อติดลูกมาก ติดหนักมาก มันไม่มีเพื่อนแล้วไง ชีวิต มีแต่คนที่โรงงาน โดนใช่ ชีวิตโดนบังคับหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่2 คนพ่อกับลูกน่าสงสารไหมฮะ ยิ้มอยู่บ้านแฮปปี้จะตาย พี่อ๊อกครับเมียหงุดหงิดลูกแล้วก็พานใส่เรา อยากให้ที่รักอารมณ์ดีอ้อนคืนวิธีไหน เข้าไปพูดดีๆ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะซื้อของขวัญให้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปจริงๆอ่ะ จริงๆอะกินก็หายแล้วนะ
พาไปกินก็หายแล้วบ้านเนี้ยไม่มีอะไรมาก พาไปกินข้าวก็หายแล้ว ค่ะ เพราะว่าเราแบบ ครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนอะเราก็ต้องแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน คือแบบผัวเมียเนี่ยมันต้องเข้าใจกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเจอปัญหาอะไรใหญ่ๆก็ต้องทำให้มันเล็กลง ถ้าเล็กๆก็ต้องยิ่งแบบทำให้มันไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่ลูกได้ดั่งใจ อ่า นะคะ ก็ แล้วเห็นบอกว่าไม่กดดันลูกเลย อาจจะเป็นความโชคดีของเราเนอะคือลูกก็รักดีแหละตอนเนี้ยก็คือเขาก็ขยันเรียนหนังสือ แล้วก็มีงานได้รับโอกาสเขาก็ทำได้ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทั้งสองท่านนะคะเลี้ยงลูกสไตล์ไหนอะคะ วัยรุ่นนะคือคุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยแบบแม้กระทั่งแบบอย่างคุณพ่อเขาเนี่ยล่าสุดเขาสอนลูกเขาดีนะ ค่ะ สอนเรื่องอะไร ก็คือลักษณะเป็นเราอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่า ค่ะ เราก็พยายามให้เหตุผลเอาเหตุการณ์สมมุติ แล้วก็ให้เขาคิดเองว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยฮะ มีตัวอย่างเรื่องอะไรบ้างคะที่แบบสมมุติสอน เรื่องเพศศึกษา อยากรู้ค่ะ มันก็ไม่ว่าอะไรขนาดนั้นบางทีเราก็ยังบอกว่าบางทีผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยฮะอาจจะไม่ใช่มามีความรักอย่างเดียว อาจจะมีความใคร่บางทีสิ่งที่ในหนังหรือในหนังสือหรือนิยายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดถึงแต่ความรัก บางทีบางครอบครัวเนี่ยผู้แบบลูกจะอยู่ในสังคมที่ดี ค่ะ ก็จะมองว่าสวยงามไปหมด โลกใบนี้สวยงาม สวยงาม ไม่มีคนประสงค์ร้าย เรื่องนี้ไม่มีธุรกิจเรื่องนี้มีแต่ความสวยงาม เรื่องนี้ไม่มีความแบบว่าเรา พอคนมาจีบ นไม่ใช่ ก็นึกว่าเขามารักเราแต่จริงอาจจะไม่ใช่ กับวัยรุ่น ครับ ลูกวัยขนาดนี้พี่ห่วงอะไรบ้าง ก็เหมือนห่วงเรื่องการพบคนการเพื่อนฝูง จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า เพราะว่าผมมองว่าเพื่อนเนี่ยมันมีผลกับความคิดเขาเยอะในวัยรุ่นขนาดนี้ ค่ะ เพราะกลุ่มเพื่อนถ้าคิดแบบเนี้ยเขาก็จะส่วนใหญ่จะคล้อยตาม มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่เขาแอนตี้ แล้วเราจะ พ่อแม่ เราจะสอนลูกยังไงดีอะคะ ก็คงพยายามเป็นเพื่อนเขาให้เขาเล่าทุกอย่าง เพราะว่าบางทีเขาเล่ามาปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้แล้วเอ้ยเพื่อนเขานิสัยแบบนี้ ค่ะ หรือเพื่อนเขาชวนแบบนี้เพื่อนเขาอย่างนี้ หรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเพื่อนเขาตัดสินใจกันแบบเนี้ยเราก็จะพยายามเข้าไปแทรกว่าแบบนี้ไม่ดีนะ แบบนี้ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ข้อคิดว่าบางทีการคู่ที่เห็นต่างกัน หรือที่ห่างกันสุดขั้วเนี่ยมันสามารถปรับให้อยู่ด้วยกันได้ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บมาถึงด่านสำคัญท่านด่านสุดท้ายแล้ว ค่ะ ด่านนี้นะคะเราจะไปหาคำตอบกันว่าคำว่าสามีภรรยา ที่เขาบอกว่าต้องเสียสละแค่ไหนให้คนรักสบายใจเนี่ยเป็นยังไง และเส้นทางรัก 20 ปีกว่าจะมีวันนี้ ผ่านจุดวัดใจอะไรกันมาบ้าง หาคำตอบได้ในช่วงนี้ฮะเคย หรือ ไม่เคย ทั้งคู่ฮะเคยหรือไม่เคย ไม่มั่นใจในอีกฝ่ายว่าคนนี้จะใช่คู่ชีวิตที่อยากฝากชีวิตไว้ เคย เอ้ยอยู่คนละวงการเลย เหตุการ นะ ณ์คือยังไง พี่ คนละวงการ ใช่เหมือนกับคนละสังคมก่อนนะคะ เราก็ไม่ค่อยคุ้นชิน มันเลยไม่มั่นใจ อุ้ยพูดถึงอะต ก็ อน ประคบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคิดกันอย่างแค่นี้ก่อนอะไรอย่าง ต เงี้ อย นแรกๆกว่าจะปรับตัวได้ก็หนักอยู่นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างแบบว่าคนละแบบเล เมื่ ย อก่อนพี่ก้อยคือแบบคนจีบเยอะไหมคะ ครับก็น่าจะมีนะเยอะนะฮะผม แต่ไม่บอก แล้วทำไมเราถึงแบบ ไม่ผม ล้า ก็ ไปจีบ ไม่ เขา ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรอย่างงี้ ค่ะ นะเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อน ค่ะ กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ จะกระจับหู ก็เลยไม่ได้สนใจว่าเขามีใครมาจีบเยอะอะไรอย่างงี้เราก็เหมือนว่าไม่เป็นไรเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อน เอาจริงแต่ก่อนน่ะสวยนะเอาจริงแต่ก่อนน่ะสวยนะ แต่ก่อนสวย ให้เขาชมให้เขาชม ก็สวย อ๋อแต่ก่อนสวยพอจะมีคนเข้ามาบ้างแหละ คนนี้ก็เยอะมากๆอ่ะต้องยอมรับเนาะแต่ก่อนใครก็ชอบแบบแหมหนุ่มขับอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มีเงินน่ะ รถสปอร์ตคนก็ชอบใช่ไหม ใช่ แต่เราอ่ะมันเป็นคู่กันจริง ๆ มั้งเข้ามาในช่วงที่เขามีปัญหาพอดีแล้วเราก็สบายชิวๆอยู่แล้วเราก็กำลังมองหาแบบจุดเขาเรียกว่าอะไรอะจุดของชีวิตอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรจุดหมายของชีวิตเราจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาขอแต่งงานพอดี อะไรอย่างงั้นเขาก็กำลังแบบหาเหยื่อไม่ใช่ หาคู่ครองของเขา อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าจังหวะ ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยต้องทิ้งงานที่ตัวเองรักเพื่อคว้าคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต
ไม่เคยอ่ะ อุ้ย อุ๊ย อุ๊ยพี่อ๊อฟบอก พี่อ๊อฟ เคยอ่ะ เคยทิ้งงานเหรอเคยทิ้งงาน ก็ไม่เชิงว่าทิ้งงานนะฮะหมายถึงว่าบางทีเราก็เนื่องจากที่บอกเนี่ยมันอยู่กันคนละวงการบางทีเราก็ต้องปรับตัวทิ้ง อ๋อ ติด อ๋อ อ ช่ว ย่าง ง แรกติด เรื่อง เพื่อน อะไรบางอย่างติดเพื่อนอะไรอย่างงี้ฮะมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เรียกว่าอะไรเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้ช่วงมาจีบเขาอะไรอย่างงี้ สวย ฮะ ไง ทีนี้ทุกวันนี้เป็นไงล่ะไม่มีเพื่อนเลยอยู่ ไม่ กับ มี ลูก ไม่ บอกเลยไม่น่าเลยอยู่คนเดียวเลย ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคย ตัดขาดจากสังคม เพราะอยากทุ่มทุกนาทีเพื่อครอบครัว ไม่เคย พี่ก้อยก็ไม่เคยอ่ะไม่เคยก็ ก็มีบ้างอย่างที่บอก เหมือนที่แบบว่าปกติแล้วปกตินะต้อง อย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ะไร ตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ แล้ว อย่างเมื่อก่อนเนี่ย พอมีครอบครัว ก็พอมีครอบครัวปุ๊บก็เลยอดตีกอล์ฟพอเราไปเนี่ยเขาก็จะ โทรตามเหรอ ไม่เขาก็จะ ไม่โทรเลยหายตัวไปเลยไม่คุยด้วย อ๋อเอามีงอนมีงอน ใช่มีงอน อ๋อ ก็เหมือนกับว่า ไม่ไป ผมอยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรนะ ให้ผมนอนเฉยๆไม่ทำอะไรนะ อ่า ไม่คุยด้วยเหมือนกัน แต่ อ้าว พอไม่อยู่บ้านมีปัญหาอีก ก็เลยยังงงว่า พาเขาไปหาหมอดีกว่า อยู่ก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ได้ คืออย่างนี้แบบถ้าสมมติเขาอยู่บ้านถึงจะนั่งนอนแต่มันก็อุ่นใจกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าอยู่คุณ คือสุดท้ายจริงๆ คืออยากให้อยู่บ้านแหละ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ให้เรานั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะ เป็นกำลังใจใช่ แต่อันนี้เล่าก่อนว่าเป็นในช่วงแรกเท่านั้น เดี๋ยวนี้เหรอก็ เดี๋ยวนี้ก็สบาย สบายๆ ไปไหนก็ได้แล้ว ครับ ค่ะ ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคย คิดว่าถ้ารักกันจริงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวตนก็อยู่ด้วยกันได้ ใช่ทั้งคู่เลย ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอ่ะก็คือจะเป็นแบบยังไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าปรับนิดๆหน่อยๆดีกว่าฮะ ไป เหมือนเป็นเรื่องรสนิยมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีอย่างเขาชอบดูหนังผีอย่างเงี้ยผมไม่ชอบดูผมชอบดูหนัง ใช่เรื่อง ตลกหนังแอคชั่นอะไรเงี้ยไม่ชอบดูหนักก็ ทำไม เวลาไปโรงหนังก็ แยกกัน คนละโรง จริง คนละโรง จริงเหรอ จริง ทานข้าวบางทีก็แยกกันทาน คนนี้อยากกินส้มตำคนนี้อยากกินสุกี้ ไปด้วยกันนะ แยกัน ขึ้นไปด้วยกัน ดีนะ อันนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะ นี่คือเป็นมานานหรือยังคะ เป็นมันเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นเรื่องครับมันฝืนกันเนาะบางทีอ่ะ แล้ แล้วมันก็ไม่มีความสุขทั้งคู่ มันเป็นความสมัครใจนะคือเราอยาก เขาอยาก ดู ทานเปรี้ยวๆส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากกินชาบูแล้วกลายเป็นว่าเอามาเจอกันตรงกลางเราไปกินไอ้นี่ก็ไม่อร่อยทั้งคู่ ใช่ เอาอย่างนี้ให้เขาไปกินส้มตำผมไปกินชาบูกินเสร็จเดี๋ยวก็มาเจอกัน มาเจอกัน ใช่ แต่จริงๆอะเป็นคนที่ต่างกัน เลยเป็นแบบนี้ ซ้ายขวาอยู่แล้วนะ คือสมมติว่าร้านอาหารเนี่ยเราเลือกโต๊ะสีดำเนี่ย ค่ะ รู้เลยไม่ต้องไปถามเขาด้วย ไม่นั่ง เขาจะเลือกสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็จบที่สีดำ ไม่ต้องพูดก็ได้แล้วนะอย่างเงี้ยมาอยู่ที่พี่ก้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งคู่ฮะเคยหรือไม่เคยถึงรวยแต่ก็ต้องรัดเข็มขัด เพราะหวั่นโควิดทำสถานการณ์การเงินพัง ใช่เลย ยังไงบ้าง ใช่ ระวัง เลยอย่างเคสที่ผ่านมาที่ก่อนปิดร้านเนี่ยตอนโควิดพี่ก้อยปิดร้านอาหารไปใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่รัดเข็มขัดตั้งแต่ตอนนั้นโอ้โหตายเลยแล้วนี่จะมาอีกอ่ะ เนี่ย คิดดู มา สิ แล้วเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว นะ ค่ะ แล้วก็ถ้ายังเปิดต่อไปเราก็ตายอีกดีตัดสินใจถูกแล้วที่เราทำที่เราปิดอะไรเงี้ยไม่งั้นเราไม่รู้จะเอากุ้งหอยปูปลามาจากไหน เพราะนั่นคือแหล่งของคนเปิดร้านอาหารเลย ใช่ ใช่ป่ะ ครับ แล้วก็เรื่องเงินทองอะไรเงี้ยถ้าไม่ประหยัดหรือว่าไม่เก็บตั้งแต่ตอนนั้นเราคงแย่เลยอะค่ะอืม วางแผนเรื่องธุรกิจยังไงบ้างคะตอนเนี้ย ตอนนี้ธุรกิจที่มีอยู่ก็ประคับประคองไปนะฮะทำให้มันนั่นดำเนินต่อไปส่วนไอ้ธุรกิจใหม่ที่จะทำเนี่ยก็ต้องคิด ชะลอลงก่อน ชะลอลงแล้วก็คิดเย ชะล อะ อเยอะ ๆค่อยๆทำ อยากรู้เลยค่ะว่าทั้งคู่วางแผนชีวิตเอาไว้ยังไงบ้าง อาจจะเรื่องเน้นไปทางลูกก่อนนะฮะ ค่ะ ก็เลี้ยงดูลูกแล้วก็วางแผนแพลนในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาเป็นอะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ส่วนการงานก็ประคับประคองไป สุขภาพก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าพื้นๆอ่ะทั่วๆไปคล้ายๆเขาน่าจะเป็นเหมือนทุกคนครับ ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ ของก้อยวางแผนก็ต้องเก็บเงินให้เยอะที่สุด 1 2 คือประคับประคองให้ลูกเรียนให้จบ แล้วก็วางแผนเพราะว่าตอนนี้เด็กไม่วางแผนไม่ได้เลย การเรียนนี่แบบว่ามันมีหลายสายหลายแขนง ของก้อยก็คอนเซนเทรตแค่นี้เอง ค่ะ
พี่ๆใช้ชีวิตกันมา 20 ปีไม่ค่อยหวานกันเลย วันนี้ให้ขอบคุณกันและกันหน่อยดีกว่า อุ้ยขอบคุณนะคะ โอ้โหรีบขอบคุณขอบคุณมีนัยยะยังไงไม่รู้ มีนับเลยมีนับเลย ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณพี่ออกนะคะ ที่แบบว่าดูแลเนาะไม่ใช่ว่าแค่ตัวก้อยอย่างเดียว ตัวที่บ้านก้อยด้วย ครับ แล้วลูกก้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดกับพี่ออกนั่นแหละ บอกค่ะเขา อ่ะ รู้ เขารู้ใช่ป่ะเผื่อเขาลืมอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ขอให้ต้องดูแลต่อไปเนาะอย่าเพิ่งเป็นอะไรล่ะ ครับ ค่ะ ก็ เดี๋ยวขอโทษนะแป๊บนึงหวานตรงไหนอ่ะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรดูแลกัน คือนี่แหละ นะ คือเราสองคนมันไม่ค่อยจะหวานเท่าไหร่นะก็ดีใจที่ว่าได้มาเขาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่า สวยเลย เนาะ สิ อะไรเงี้ย แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เราพูดหวานๆหน่อย อะไรนะฮะ ก้อยจ๋า ใกล้จ๋าใกล้จ๋า เอาปกติแล้วบ้านเนี้ยเขาดูแลความรักความอบอุ่นยังไง บ้านหนูเนี่ยทุกเช้าออกจากบ้านต้องหอมแก้มกัน โอ้ย บ้านนี้มีไหม ไม่มี นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกัน ผู้หญิงเขาลุกก่อนนะพี่อ๊อฟ พี่เอาทำยังไงเอาทำยังไง ผัวเมียเนี่ยมันต้องเข้าใจกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเจอปัญหาอะไรใหญ่ๆก็ต้องทำให้มันเล็กลง ถ้าเล็กๆก็ต้องยิ่งแบบทำให้มันไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ว่าได้มาเขาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่า สวยเลย เนาะ สิ อะไรเงี้ย เอาละครับก่อนจากกันวันนี้ครับเรามีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับครอบครัวมาฝากครับ ชีวิตคู่ไม่ใช่แค่รักและซื่อสัตย์ครับแต่ต้องช่วยกันทำมาหากิน ถึงจะจับมือกันพารวยแบบคู่นี้ฮะ สาธุ วันนี้ต้องขอบคุณครับพี่อ๊อฟกับ สาธุ ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์สวยๆ จากบริษัทคอสโพดีไซน์จำกัดและ XB Design Square ค่ะ สามารถติดตามความสนุกสนานจากพวกเราย้อนหลังได้ครับทาง YouTube ช่องแอนชาแนลครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับก้องขอลาไปก่อนครับ กับรายการที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ